ฉากสองเราดูดาวของคู่รักหลินอี้หยางแล้วก็อินกัวค่ะจากเรื่องลมหนาวและสองเราเป็นฉากที่ชนีเชื่อว่าทุกคนคิดว่าเป็นฉากที่ฟินแล้วก็โรแมนติกที่สุดนะอินกัวก็ได้พูดถึงฉากหนึ่งค่ะของภาพยนตร์เรื่องไทเทนิกค่ะที่เธอบอกว่ามีคนสองคนอยู่ในรถแล้วก็มีละอองน้ำเกาะอยู่ที่กระจกรถซึ่งนะคะพี่หลินก็เลยบอกว่าฉากนั้นมันไม่ค่อยเป็นฉากที่ดีสักเท่าไหร่ พี่หลินอีหยางของเรานะคะก็อ่อยไม่เบาเลยค่ะทุกคนเขาก็ถามสาวว่าเธอต้องการไหมจากนั้นนะคะสาวเนี่ยก็เคินอายพี่หลินอีหยางก็ผลักเบาะไปด้านหลังนะและความอ่อยก็ยังไม่หมดนะคะมีการบอกสาวด้วยว่าเธอดื่มโค้กฉันสิจากนั้นค่ะทุกคนก็เป็นไปตามไทเท